วิชาแขนกลอุตสาหกรรมบทที่3โครงสร้างและชนิดของแขนกลอุตสาหกรรมการทำงานของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมจะเรียนแบบร่างกายของมนุษย์โดยจะเรียนแบบเฉพาะส่วนของร่างกายที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมเท่านั้นนั่นคือช่วงแขนของมนุษย์ดังนั้นบางคนอาจจะได้ยินคำว่าแขนกลซึ่งก็หมายถึงหุ่นยนต์อุตสาหกรรมการทำงานของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเปรียบเทียบกับแขนของมนุษย์แสดงดังรูปการแบ่งชนิดของแขนกลโดยทั่วไปแล้วการแบ่งชนิดของหุ่นยนต์จะแบ่งตามลักษณะรูปทรงของพื้นที่การทำงานแต่ก่อนจะอธิบายชนิดของหุ่นยนต์จะขออธิบายการทำงานของจุดเชื่อมต่อหรือจอยของหุ่นยนต์ซึ่งในขั้นพื้นฐานจะมีอยู่ด้วยกันทั้งสองชนิดดังนี้ชนิดที่1จะเป็นแบบเลโวลูทเป็นการหมุนรอบแกนหรือโรตารี่ชนิดที่2เป็นแบบพริสมาติกหรือการเคลื่อนที่เชิงเส้นแบบเส้นตรงชนิดของแขนกลชนิดที่1คาร์เทเซียนแกนที่1จะเป็นลักษณะพริสมาติกการเคลื่อนที่เชิงเส้นส่วนแกนที่2หรือไหล่จะเป็นลักษณะพริสมาติกการเคลื่อนที่เชิงเส้นชนิดของหุ่นยนต์ชนิดที่2 cylindrical แกนที่1หรือเอวจะเป็นลักษณะการหมุนรอบแกนหรือ revolute แกนที่2หรือแกนไหล่จะเป็นลักษณะพริสมาติกหรือการเคลื่อนที่เชิงเส้นส่วนแกนที่3หรือข้อศอกจะเป็นลักษณะพริสมาติกหรือการเคลื่อนที่เชิงเส้นชนิดของหุ่นยนต์แบบที่3 spherical แกนที่1หรือเอวจะเป็นลักษณะ revolute หรือการหมุนรอบแกนแกนที่2หรือไหล่ก็จะเป็นลักษณะ revolute หรือการหมุนรอบแกนเช่นเดียวกันแต่แกนที่3หรือข้อศอกจะเป็นลักษณะ prismatic คือการเคลื่อนที่เชิงเส้นเป็นเส้นตรงชนิดหุ่นยนต์แบบที่4 Scala แกนที่1หรือเอวจะเป็นลักษณะแบบ revolute หรือการหมุนรอบแกนแต่ว่าแกนที่2หรือไหล่จะเป็นลักษณะของ prismatic หรือการเคลื่อนที่เชิงเส้นเป็นเส้นตรงส่วนแกนที่3หรือข้อศอกนั้นจะเป็นลักษณะ revolute หรือการหมุนรอบแกนชนิดของหุ่นยนต์แบบที่5 articulated แกนที่1หรือเอวจะเป็นลักษณะ revolute เป็นการหมุนรอบแกนและแกนที่2หรือไหล่จะเป็นลักษณะ revolute เช่นกันเป็นแบบการหมุนรอบแกนและแกนที่3หรือข้อศอกก็จะเป็นลักษณะ revolute หรือการหมุนรอบแกนเช่นเดียวกัน polar configuration ข้อที่1จะประกอบไปด้วยอาร์มหรือแขนที่สไลด์ได้มีบอดี้หมุนรอบแกนดิ่งหรือ T-joint และแกนระดับ R-joint คือ TRL หุ่นยนต์ลักษณะ spherical robot จะมี2แกนที่เคลื่อนที่ในลักษณะหมุนหรือ revolute joint คือแกนที่1หรือเอวและแกนที่2หรือไหล่ส่วนแกนที่3หรือข้อศอกจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงดังรูปข้อดีของหุ่นยนต์ประเภทนี้นะครับข้อที่1จะมีปริมาตรการทำงานที่มากขึ้นเนื่องจากการหมุนของแกนที่2หรือไหล่ข้อดีข้อที่2สามารถที่จะก้มลงมาจับชิ้นงานบนพื้นได้สะดวกส่วนหุ่นยนต์ลักษณะนี้จะมีข้อเสียคือข้อที่1มีระบบพิกัดหรือ coordinate และส่วนประกอบที่ซับซ้อนข้อเสียข้อที่2มีการเคลื่อนที่และระบบควบคุมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นcylindrical configuration ข้อที่2ประกอบด้วยเสากลมวางในแนวแกนตั้งซึ่งหมุนได้และมีอาร์มหรือแขนที่สามารถเลื่อนลงขึ้นลงได้โดยที่แขนหรืออาร์มนั้นสามารถเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกได้คือ TLO ลักษณะของหุ่นยนต์ประเภท cylindrical นั้นจะมีแกนที่2หรือไหล่และแกนที่3ของศอกเป็นแบบ prismatic ส่วนแกนที่1หรือเอวจะเป็นแบบหมุน revoluteซึ่งจะทำให้การเคลื่อนที่ได้มีพื้นที่การทำงานเป็นรูปทรงกระบอกดังรูปข้อดีของหุ่นยนต์ประเภทนี้ข้อที่1มีส่วนประกอบที่ไม่ซับซ้อนข้อที่2การเคลื่อนที่ที่สามารถเข้าใจได้ง่ายและข้อที่3หุ่นยนต์ประเภทนี้สามารถเข้าถึงเครื่องจักรที่มีการเปิดปิดหรือเข้าไปในบริเวณที่มีช่องหรือโพรงได้ง่ายเช่นการโหลดชิ้นงานเข้าเครื่อง CNCข้อเสียของหุ่นยนต์ประเภทนี้ข้อที่1มีพื้นที่การทำงานที่จำกัดข้อที่2แกนที่เป็นเชิงเส้นมีความยุ่งยากในการซีลเพื่อป้องกันฝุ่นและของเหลวป
ประเภทของหุ่นยนต์ประเภทที่ 3 Cartesian Coordinate Robot อาจจะเรียกได้ว่าเป็น Rectilinear Robot และ XYZ Robot จะเป็นการรวมจอยหรือข้อต่อซึ่งสไลด์ได้ทั้ง3จอยโดยจะมี2จอยเป็นแบบออร์โทโกนัลเช่น LOO ลักษณะของหุ่นยนต์ประเภท Cartesian นี้แกนทั้ง3ของหุ่นยนต์จะเคลื่อนที่เป็นแบบเชิงเส้นหรือ Prismatic ถ้าโครงสร้างมีลักษณะคล้าย Overhead Crane ก็จะถูกเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์ชนิด Gantry แต่ถ้าหุ่นยนต์ไม่มีขาตั้งหรือขาเป็นแบบอื่นก็จะเรียกชนิดนี้ว่า Cartesian ข้อดีของหุ่นยนต์ประเภท Cartesian นี้ข้อที่1เคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงทั้ง3มิติข้อที่2การเคลื่อนที่สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายข้อที่3มีส่วนประกอบง่ายๆและข้อที่4มีโครงสร้างที่แข็งแรงตลอดการเคลื่อนที่ข้อเสียของหุ่นยนต์ประเภทนี้ข้อที่1หุ่นยนต์ประเภทนี้ต้องการพื้นที่การติดตั้งที่มากข้อที่2บริเวณที่หุ่นยนต์สามารถเข้าไปทำงานได้นั้นจะเล็กกว่าขนาดของตัวหุ่นยนต์ตัวมันเองข้อที่3ไม่สามารถเข้าถึงวัตถุจากทิศทางข้างใต้ได้และข้อที่4แกนแบบเชิงเส้นจะซีลเพื่อป้องกันฝุ่นและของเหลวได้ยากหุ่นยนต์ประเภทที่4 Jointed Arm Robot จะมีลักษณะคล้ายแขนคนประกอบไปด้วยฐานเป็นแบบหมุนซึ่งจอยหรือข้อต่อไปจะเป็นลักษณะของ shoulder joint arm joint และ elbow joint arm joint คือ TRR Scala Robot หุ่นยนต์ประเภท Scala Robot หรือ Selective Compliant Assembly Robot Arm จะมีลักษณะที่1และแกนที่3หมุนรอบแกนแนวตั้งและแกนที่2จะเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ขึ้นลง Prismatic ดังรูปหุ่นยนต์สกาล่านั้นจะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในระดับนาบและมีความแม่นยำสูงข้อดีของหุ่นยนต์ประเภทนี้ข้อที่1สามารถเคลื่อนที่ในแนวระนาบและขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วข้อที่2มีความแม่นยำสูงส่วนข้อเสียของหุ่นยนต์ประเภทสกาล่านี้มีพื้นที่ในการทำงานจำกัดข้อที่2ไม่สามารถหมุนโรเทชันในลักษณะมุมต่างๆได้และข้อที่3สามารถยกน้ำหนักหรือเพโลดได้ไม่มากนักหุ่นยนต์ประเภทนี้ประเภทสกาล่ามีลักษณะคล้าย Jointed Arm Robot ยกเว้นเฉพาะตรงโชลเดอร์และเอลโบซึ่งจะหมุนในแกนตั้งจะทำงานเกี่ยวกับการใส่ของเข้าไปในที่ว่างในสายงานประกอบคือ VRO Articulated Arm และ Volute ทุกแกนเคลื่อนที่จะเป็นแบบหมุนและวอลูตรูปแบบการเคลื่อนที่จะคล้ายกับแขนคนซึ่งจะประกอบด้วยช่วงเอวท่อนบนของแขนและท่อนบนและท่อนล่างของแขนข้อมือการเคลื่อนที่ที่ทำให้ได้พื้นที่การทำงานดังรูปข้อดีของหุ่นยนต์ประเภท Articulated Arm ข้อที่1เนื่องจากทุกแกนจะเคลื่อนที่ในลักษณะของการหมุนทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการเข้าไปถึงในยังจุดต่างๆข้อที่2บริเวณข้อต่อสามารถซีลเพื่อป้องกันฝุ่นและความชื้นหรือน้ำได้ง่ายข้อเสียของหุ่นยนต์ประเภทนี้ข้อที่1มีระบบพิกัดหรือ Coordinate ที่ซับซ้อนข้อที่2การเคลื่อนที่และระบบควบคุมข้อที่3ควบคุมให้เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงได้ยากข้อที่4โครงสร้างไม่มั่นคงตลอดช่วงการเคลื่อนที่เพราะบริเวณรอบขอบ V-envelope ปลายแขนจะมีการสั่นทำให้ความแม่นยำลดลงโรบอทหรือหุ่นยนต์สามารถแบ่งออกเป็น2ส่วนคือลักษณะที่สำคัญก็คือ Body และ Arm Assembly และส่วน Wrist หรือข้อมือโดยมากส่วนลำตัวและแขนจะมี3 DOF ข้อมือจะเป็นเครื่องมือที่ต้องมีความสัมพันธ์กับงานเครื่องมือนี้จะเรียกว่า End Effector ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นทั้งกริปเปอร์สำหรับจับถือ Work Part หรือจะเป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการกระบวนการผลิตบางอย่าง Body and Arm Configuration ในเมื่อมีข้อต่อทั้ง5แบบเราก็จะได้การทำจอยที่มีลักษณะแตกต่างกันเช่น5คูณ5คูณ5เท่ากับ125ซึ่งเป็นการออกแบบโรบอทหรือหุ่นยนต์ที่มี Body and Arm สำหรับ3 DOF นอกจากนี้ยังมีการออกแบบความแตกต่างสำหรับจอยหรือข้อต่อแต่ละชนิดด้วยรูปร่างของหุ่นยนต์หรือโรบอทที่ใช้ในการอุตสาหกรรมนั้นมีอยู่5ชนิดดังที่กล่าวไว้ข้างต้น Wrist Configuration ข้อมือของโรบอทประกอบไปด้วย2หรือ3 DOF ดังตัวอย่างต่อไปนี้
เป็นรูปแบบการประกอบข้อมือของโรบอทแบบ 3DOF ข้อที่ 1 เราใช้ T-joint เพื่อจะหมุนวัตถุรอบแกนของแขน 2. Pitch เกี่ยวกับการหมุนขึ้นลงของวัตถุ R-joint 3. Yaw เกี่ยวกับการหมุนซ้ายหรือขวาของวัตถุ Jointation System เราสามารถใช้อักษรแทน joint ทั้ง 5 ชนิด คือ L O R T และ V เพื่อกำหนด Jointation System ใช้ในการอธิบายชนิดของ joint หรือข้อต่อสำหรับการประกอบ body and arm ของโรบอทตัวอย่างของ TLR และ TR แสดง 5DOF body and arm twisting joint joint ที่ 1 จะเท่ากับ T linear joint หรือ joint ที่ 2 จะเท่ากับ L rotational joint หรือ joint ที่ 3 ก็จะเท่ากับ R ข้อมือจะประกอบไปด้วย 2 joint คือ 1. twisting joint หรือ joint ที่ 4 นั่นคือตัว T และ rotation joint หรือ joint ที่ 5 คือตัว R work volume หรือ work envelope หมายถึงกรอบหรือเนื้อที่ซึ่งปลายข้อมือของโรบอทเหยียดไปถึงได้ซึ่งจะถูกกำหนดโดยจำนวนและชนิดของ joint รูปร่างของ work volume จะขึ้นอยู่กับโครงร่างของโรบอทเช่น polar configuration robot เป็นรูปทรงกลม cylindrical robot เป็นรูปทรงกระบอกและ Cartesian coordinate robot จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับการเลือกใช้แขนกลในแต่ละประเภทนะครับสำหรับประเภทแรก Cartesian robot จะเหมาะกับงานเคลื่อนย้ายของหนักๆหรือเรียกว่างาน pick and place และจะใช้ในงานประกอบ assembly ที่ไม่ต้องการเข้าถึงในลักษณะที่มีมุมหมุนสำหรับการใช้งานแขนกลแบบที่ 2 Cylindrical Robot จะใช้ในการหยิบยกชิ้นงานหรือป้อนชิ้นงานเข้าสู่เครื่องจักรอีกทีหนึ่งการใช้งานแขนกลแบบที่ 3 หรือ Spherical Robot จะใช้ในงานที่มีการเคลื่อนที่ในแนวตั้งเพียงเล็กน้อยการใช้งานของแขนกลแบบที่ 4 Scala Robot จะเหมาะกับการประกอบชิ้นส่วนทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งต้องการความรวดเร็วและการเคลื่อนที่ก็ไม่ต้องการมากนักและใช้งานในงานตรวจสอบ Inspection และงานบรรจุภัณฑ์หรือ Packaging การเลือกแขนกลแบบที่ 4 Articulated Arm หุ่นยนต์ชนิดนี้สามารถใช้งานได้กว้างขวางเพราะสามารถเข้าถึงตำแหน่งต่างๆได้ดี